โอ้ยเธอโต๊ะมันเลื่อนไปเรื่อยๆแล้วนะดึงกลับมาสิอืม ทะเลาะกันอยู่นั่นแหล้ว ไม่ติ๋วเรียกเราสิเราป้าอ่ะวันนี้เรามาชิมอาหารให้มันมีกั บ้าน น มาถึงเป็นป้าไม่ใช่หรอ เป็นป้าเป็นป้าเฮ้ยติ๋วเราเอาป้านะตรงนี้ก็ไม่กินแล้วอ่ะ หน่อยเงาครับงำ อยากกินเร็วๆจังเลย วันนี้อุดมไปด้วยผักลูกฮัลโหลสวัสดีครับ Make it easy กลับมาเหมือนเคยนะครับ นี่ช่วงนี้จะมาทีหน่อยนะฮะเพราะว่า คิดถึงทุกท่านครับ อยากทำวิดีโอมากเลยไม่รู้เป็นอะไรนะฮะ อยากทำคลิปมากๆเลยนะเหงาหงอยเศร้าเศร้าเส้นดูเหมือนสภาพบ้านเมืองจะทำให้เรามีความเครียดสูงขึ้นนะต้องหาอะไรทำเนาะ วันนี้เมนูที่อยากนำเสนอเคยนำเสนอมาหลายรอบแล้ว แต่วันนี้มีการประยุกต์เล็กน้อยนะครับใช้จากอุปกรณ์ที่เรามีอยู่ในบ้านนะครับที่เราซื้อเอาไว้แล้วเราก็เก็บไว้ยาวนานมาก แต่นานเกินไปก็จะหมดอายุแล้วครับเพราะฉะนั้นต้องรีบทำวันนี้ หลักคือปลาทูหน้ากระป๋องครับไปลุยทำอะไรเนาะไปกันวันนี้ที่เราจะใช้นะครับก็มีนี่ปลาทูน่านะครับแตงกวานะครับพริกแห้งแล้วก็กระเทียมนะครับผักสลัดมะนาวนะครับแล้วก็น้ำปลาร้าน้องพรน้ำปลานะครับแล้วก็มีเส้นหมี่นะครับแตงกวานี้ใช้วิธีปกติแล้วนะครับเวลาที่เราใช้แตงกวาหั่นออกมาแล้วเนี่ยมันจะมียางแตงกวาอยู่แถวๆที่เราแต่ละส่วนที่เราหั่นมาดังนั้นเราก็จะใช้วิธีเมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับให้เราเอาไปล้างอีกรอบหนึ่งครับหั่นแตงกวาแบบแบนๆนี้ได้เลยนะเมื่อเราหั่นแตงกวาจนเรียบร้อยแล้วนะครับบางๆได้ยิ่งดีนะแล้วก็เอาไปล้างอีก1 รอบนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาเตรียมยำกันเลยดีกว่าได้แตงกวาแล้วนะครับเริ่มต้นนะครับลูกครับมาหยิบน้ำตาลให้มามิหน่อยน้ำตาลปี๊บครับ yes thank you น้ำตาลปี๊บใส่ลงไปสักประมาณนี่ก้อนกลมๆนะครับน้ำปลาประมาณ1 ทัพพีหรือว่าประมาณสัก2 ช้อนโต๊ะก็พออย่ากินเค็มเยอะนะครับใส่น้ำปลาร้าลงไปนะครับก็ประมาณสัก2 ช้อนโต๊ะเนาะครับผมพริกใส่ลงไปนะครับนี่ใครไม่มีพริกสดไม่เป็นไรนะครับใช้เป็นพริกแห้งได้นะครับก็แซ่บละแล้วก็เดี๋ยวนะมะนาวนะครับครึ่งซีกใส่ลงไปใส่มะนาวประมาณ1 ลูกไปเลยนะครับเพื่อความชัวร์เนี่ยแซ่บหลายเลยเพราะว่าเดี๋ยวเวลาใส่เส้นลงไปเนี่ยรสชาติจะดรอปลงอีกนะครับอุ้ยน้ำลายไหลไม่ได้ใส่มะนาวแล้วที่บ้านไม่ต้องใส่ถุงมือนะเพราะว่าล้างมืออยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับดังนั้นแต่ถ้าเราทำขายหรือว่าทำให้คนอื่นทานนะก็ควรจะต้องใส่ถุงมือหน่อยครับโอเคเราก็พยายามจะทำให้น้ำตาลมันละลายนะครับแตกไปเลยนะครับน้ำตาลอย่าให้กลายเป็นก้อนเด้อเดี๋ยวพอเราเอาอย่างอื่นลงไปแล้วมันจะแบบคลุกเคล้าไม่ได้แล้วนะ
เอาปลาทูน่าลงไปนะแตงกวาลงไปคลุกเคล้าระหว่างทูน่ากับปลากับแตงกวาก่อนนะครับพอเราได้ยำแบบนี้แล้วปุ๊บเราก็เอาเส้นลงไปเล็กหน่อยนะครับนี่ตัดมาเชิฟเราก็นี่เลยใส่ลงไปเลยในจานครับปลาเป็นตับเลยครับแซ่บนัวรสชาติแบบกลมกล่อมฉันกลัวผมเธอเข้าไปพันกับเส้นหมี่มากเลยนะผักนี้ทีหลังได้แต่ว่าอย่างนี้ทำได้ไงเนี่ยอร่อยมากเลยไม่ชงไม่ชิมแล้วล่ะกินเลยครับอยากจะกินแจ๊บๆให้ได้ยินแบบให้มันอร่อยแจ๊บๆอ่ะแล้วก็ใส่ผักอุ้ยหวังว่าคงจะไม่กินกันจนหมดนะจ๊ะ เหลือไว้ให้สุกัญญาด้วยดีใจมากเลยนะที่ทำอาหารง่ายๆแบบนี้แล้วคนในบ้านชอบนะแล้วจริงๆแล้วคือสำหรับวัยรุ่นนะครับยิ่งบอกช่วงนี้กำลังเป็นสิวเนี่ยนะครับจริงๆแล้วคือใส่น้ำปลาน้อยหน่อยก็ได้แต่ของน้องพรนี่ถือว่าปลอดภัยนะครับเพราะว่ามีการผ่านการฆ่าเชื้อนะครับแล้วก็มันไม่ใช่ปลาที่มาจากแบบตามบ่อตามโอ่งไหอะไรเงี้ยครับบอกเลยว่าการันตีเรื่องของความสะอาดและปลอดภัยเนาะแล้วก็ผักนะครับวิตามินที่ได้จากผักเนี่ยแตงกวานี่เยอะมากนะแล้วก็น้ำนะครับที่อยู่ในแตงกวานะช่วยทำให้ผิวสวยขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นโป่งหรือว่ากินนะฮะแล้วก็ช่วยลดความอ้วนด้วยนะเธอมื้อเย็นๆแบบนี้นะครับก็ทานแค่นี้เนาะผักเส้นหมี่เล็กน้อยวัตถุดิบก็เป็นปลาทูน่าซึ่งปลาทูน่าก็ดีมากๆสำหรับทุกเพศทุกวัยครับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะที่ติดตามชมคลิปง่ายๆอย่างนี้ทำง่ายๆเช่นนี้ยำนี้ทำบ่อยมากแต่พยายามจะนำเสนอในรูปแบบที่คุณแบบของที่มีอยู่ในบ้านนี่แหละฮะเช่นปลากระป๋องหรือไม่ก็เป็นทูน่ากระป๋องอะไรประเภทนี้นะครับเอามาจัดทำง่ายๆผักก็ไม่จำเป็นต้องสรรหาเยอะมีแค่แตงกวาก็สามารถทำได้แล้วพริกสดไม่มีไม่เป็นไรเราใช้พริกแห้งก็ได้นะจ๊ะที่เหลือก็คือตามใจปากเลยครับชอบรสชาติแบบไหนแต่ของที่ต้องมีติดไว้คือน้องพร โฆษณาเต็มที่พระเจ้าอวยพรครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับไม่ไงอ่ะอร่อยไหมไหนชิมบ้างดิเดี๋ยวหมด แต่ว่าไม่ต้องใส่เส้นเยอะเพราะว่าพอใส่เส้นเยอะแล้วมันดูดน้ำใช่นึกออกไหมอันนี้อร่อยเห็นยังว่ามันอร่อยจนแบบหยุดไม่ได้เลยนะ